ในราตรีอันงดงามท่ามกลางสายลมอ่อนโยนบนยอดดอยแม่ตึกกำลังโอบล้อมผู้มีหัวใจรักในพระพุทธศาสนาในค่ำคืนนี้ยอดนักบุญแห่งขุนเขาบ้านดงและพลังศรัทธาญาติโยมจากต่างดอยได้หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในพิธีสวดสมโภชผ้ากฐินสามัคคีรัตนรวมใจนำแสงธรรมสว่างดอยวัดดงดินแดงประจำปีพุทธศักราช 2562 เพื่อเพิ่มพูนความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของผ้าไตรกฐินอันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์เสียงสวดพุทธมนต์ดังกังวานไกลจากมหาวิหารสิกขีแก้วคำหลวงประกาศให้พุทธศาสนิกชนชาวดอยทั้งใกล้และไกลได้รับรู้ว่าเพียงพ้นราตรีนี้มหากาลทานบุญใหญ่แห่งปีกำลังจะบังเกิดขึ้นในห้วงเวลาอันเป็นสิรินี้ยอดนักบุญแห่งขุนเขาและยอดกัลยาณมิตรได้พร้อมใจประกอบพิธีถวายพระพุทธรูปพระประธานประจำกฐินสามัคคีปีพุทธศักราช 2562 ที่จะได้น้อมนำไปประดิษฐานเป็นสิริมงคลอย่างพระเจดีย์บนยอดดอยต่างๆเพื่อให้มนุษย์และเทวาได้กราบสักการะบูชาจากนั้นเป็นพิธีถวายดวงแก้วมณีเพื่ออัญเชิญนำไปประดิษฐานเป็นสิริแห่งยอดพระวิหารศูนย์รวมใจของชาวพุทธบนยอดดอยตามด้วยพิธีถวายแผ่นกระเบื้องมุงหลังคามหาวิหารสิกขีแก้วคำหลวงแผ่นกระเบื้องมงคลที่รวมพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกในอนาคตมหาวิหารหลังนี้จะเป็นสถานที่ในการฝึกฝนอบรมพุทธบุตรอุบาสกอุบาสิกาศิลจารินีแห่งยอดดอยเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระสัทธรรมคล้องดวงใจชาวดอยไว้ในพระพุทธศาสนาเมื่อแสงแห่งดวงตะวันส่องสว่างกระจ่างเหนือฟากฟ้าเป็นสัญญาณว่ามหากาลทานบุญใหญ่แห่งปีได้เริ่มขึ้นแล้วซึ่งพิธีทอดกฐินสามัคคีรัตนรวมใจนำแสงธรรมสว่างดอยวัดดงดินแดงจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 เป็นบุญพิธีที่อบอวลด้วยกลิ่นอายแห่งวัฒนธรรมตามแบบฉบับล้านนาแต่งแต้มให้บุญพิธีในวันนี้เต็มไปด้วยสีสันแห่งความชุ่มชื่นเบิกบานใจโดยเฉพาะในริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินแสดงออกถึงพลังแห่งศรัทธาที่ตื่นรู้ของชาวพุทธทุกยอดดอยที่ร่วมเรียงร้อยดวงใจเพื่อการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองส่งเสริมให้ขบวนกฐินที่ทอดยาวสุดสายตานั้นดูงดงามอย่างน่าชื่นชมเป็นดังสุพนิมิตว่าพระพุทธศาสนาบนยอดดอยจะได้รับการสืบสานให้ยืนยาวสืบไป
ทอดกฐินสามัคคีเป็นมหากาลทานที่1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเป็นบุญสำคัญที่พุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะบนยอดดอยอันห่างไกลซึ่งประธานกฐินประจำปีนี้ณวัดดงดินแดงคือนายแพทย์ชัดชัยศรีบัณฑิตยอดนักสร้างบารมีผู้มีหัวใจรักในพระพุทธศาสนาได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินมุ่งสู่มหาวิหารสิกขีแก้วคำหลวงคือภาพงดงามที่น่าชื่นชมพิธีทอดกฐินในปีนี้เป็นกฐินสามัคคีเพื่อการขยายแสงแห่งพุทธธรรมให้สว่างกระจ่างทุกยอดดอยการทอดกฐินเป็นมหาสังฆทานเป็นกาลทานที่จำกัดด้วยเวลาโดยผู้มีจิตศรัทธาจะทำการทอดกฐินได้ในระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้นคือตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน12และวัดที่จะรับกฐินได้ต้องมีพระภิกษุจำพรรษาตลอดฤดูกาล5 รูปขึ้นไปเมื่อการทอดกฐินเป็นบุญใหญ่ที่บังเกิดขึ้นได้ยากเช่นนี้จึงมีพลานิสงส์สุดจะนับจะประมาณและเพื่อการทับทวีกระแสบุญให้ยิ่งสว่างไสวทุกท่านได้พร้อมใจปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่7กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดเตรียมภาชนะใจให้พร้อมต่อการรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกฐินทานคือการถวายผ้าแก่พระภิกษุผู้ได้ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิและปัญญาผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานับเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่ย่อมก่อให้เกิดพลานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวายทั้งยังนำมาซึ่งความปีติและภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาบนยอดดอยอันห่างไกลให้คงความสว่างไสวและงดงามได้มาช่วยกันที่นี่เนื่องจากว่าที่วัดดงดินแดงนี้เป็นวัดที่ไม่หยุดนิ่งนะครับมีการบวชสามเณรแล้วก็มีการให้ชาวเขาต่างๆเนี่ยชนกลุ่มต่างๆที่อยู่ทุกๆภูเขาเลยนะทุกๆเขาทุกๆดอยที่นี่ที่ทางวัดเนี่ยได้ไปสร้างเจดีย์เอาไว้นะครับก็สร้างเจดีย์เอาไว้ในดอยต่างๆแล้วชาวดอยทางล่างก็จะมาบวชกันที่นี่นะครับเต็มวิหารเลยนะครับผ้าเหลืองห่มดอยเลยเนื่องจากว่าเรามีสถานที่ที่จะได้ใช้ฝึกอบรมการบวชครั้งหนึ่งก็ใช้งบประมาณเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกอย่างเพื่อจะฟื้นฟูพุทธศาสนาให้ผ้าเหลืองห่มดอยให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์เนี่ยต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือกิจการงานของทางวัดดงดินแดงให้สำเร็จให้พุทธศาสนาปักหลักที่นี่ในทุกดอยนะครับให้ผ้าเหลืองห่มดอยสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะครับการสั่งสมบุญยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องโดยกัลยาณมิตรพัชรินทร์แสงงามได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีบริวารกฐินรัตนรวมใจถวายเป็นกำลังใจแด่วัดบนยอดดอยอันห่างไกล10 แห่ง
แม้บุญสถานเหล่านี้จะอยู่ห่างไกลความเจริญและสายตาของผู้คนแต่พุทธบุตรผู้ทำหน้าที่เนื้อนาบุญทุกรูปยังคงมุ่งมั่นตั้งใจเผยแผ่ธรรมไม่เพียงเพื่อรักษาวัดแต่เพื่ออย่างรากแห่งพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวดอยให้แน่นแฟ้นมั่นคงต่อพระรัตนตรัยเพื่อการส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนคนเก่งและดีให้มีขวัญกำลังใจในการดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมอย่างยั่งยืนท่านประธานบุญพิธีพร้อมด้วยคณะผู้มีบุญได้พร้อมใจมอบทุนสนับสนุนให้แก่ทางสถานศึกษาคุณครูและนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆบนยอดดอยทั้งหมด11โรงเรียนรวมไปถึงได้มอบให้แก่ทีมอาสาสมัครที่ได้อุทิศแรงกายแรงใจช่วยเหลือโครงการผ้าเหลืองห่มดอยร่วมขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลังเสมอมาทุกกองทุนที่ได้มอบให้ในวันนี้จะมีส่วนผลักดันให้เยาวชนบนยอดดอยได้พัฒนาตนเองก้าวสู่การเป็นเยาวชนต้นบุญต้นแบบผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้คู่คุณธรรมพิธีทอดกฐินสามัคคีรัตนรวมใจนำแสงธรรมสว่างดอยและทุกบุญพิธีที่ได้จัดขึ้นณบุญสถานอันศักดิ์สิทธิ์วัดดงดินแดงคือการจุดต่อแสงสว่างแห่งธรรมบนยอดดอยให้เรืองรองสว่างไสวซึ่งกฐินสามัคคีและบริวารกฐินทั้งปวงที่คณะผู้มีบุญและพุทธศาสนิกชนทุกยอดดอยได้พร้อมใจนำมาทอดถวายจะได้แปรเปลี่ยนเป็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและเพื่อการสืบศาสนาทายาทสืบสารปณิธานในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาล้อมรวมศรัทธาพี่น้องชาวดอยได้ก้าวสู่การเป็นชาวพุทธทั้งกายและใจไปตลอดกาล